ความหยิกที่ได้ก็จะออกมาแนวนี้ค่ะถือว่าเป็นการทำผมครั้งละ8 บาทหลังจากสระผมเราก็จะประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่จะทำก็คือเราจะมีอุปกรณ์เป็นตัวช่วยที่รัดผมนะคะแล้วก็ครีมใส่ให้ผมหยิกเราจะแบ่งผมออกเป็น2ข้างนะคะก็คือครึ่งหนึ่งซ้ายกับขวานี้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ที่รัดผมครีมนี้ใช้ประมาณบีบออกมาประมาณ1 ข้อนิ้วก้อยนะคะลูบไปที่ผมนะคะที่ปลายผมรัดอย่างนี้ไว้1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงก็ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เรามีนะคะตัวความม้วนของผมเนี่ยก็จะอยู่นานตามนั้นโดยที่เราก็ไม่ต้องฉีดสเปรย์เพิ่มเลยแล้วจะหาซื้ออุปกรณ์ได้ยังไงเพราะห้างมันปิดใช่ไหมคะเสิร์ชมาให้แล้วตอนสมัยก่อนเนี่ยซื้อที่ไดโซะแต่ตอนนี้เราก็ต้องช็อปออนไลน์เอาเนาะมาดูกันก่อนอื่นมาดูวิธีเลือกที่มัดเกลียวผมกันก่อนนะคะรุ่นที่แนะนำนะคะคือ3 อันนี้เป็นออริจินัลสุดที่ซื้อมาทีนี้เนี่ยพอเราเคยลองใช้หลายแบบก็จะมาเล่าให้ฟังกันว่าแบบไหนเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่รุ่นนี้ค่อนข้างคล้ายกันจะเห็นว่าไซส์แค่เล็กลงสั้นกว่าก็โอเคสำหรับรุ่นนี้ก็ใช้ได้นะคะเพียงแต่ฟองน้ำจะบางกว่าถ้าสังเกตเห็นแต่ใช้ได้แต่รุ่นนี้เริ่มใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แม้ว่าฟองน้ำจะดูหนาแต่ว่าความแน่นเนี่ยน้อยมากแล้วก็ตัวก้านจะเห็นว่าเป็นข้อๆแล้วก็มีความนิ่มเยอะดังนั้นเวลารัดเนี่ยไม่ค่อยอยู่ส่วนอันที่ไม่แนะนำเลยคือรุ่นนี้เพราะว่ารัดไม่ค่อยอยู่เลยสำหรับส่วนตัวนะคะก็เลยคิดว่าอยากมาแชร์วิธีเลือกค่ะก็ไปเสิร์ชที่ร้านของ Lazada มีหลายร้านเลยเราก็ต้องดูเอาร้านที่ราคาใกล้เคียงกับไดโซะมาก่อนเนาะเลือกร้าน35 บาทนี้เลยนะคะเพราะว่ารวมค่าส่งก็จะอยู่แถวๆ60 บาทพอดีเป๊ะสำหรับครีมที่ทำให้ผมเป็นลอนนะคะก็คือ Curly Sexy Hair เนาะตามที่เห็นในรูปแล้วก็สามารถจะซื้อได้จากอินเทอร์เน็ตซึ่งก็คือจะเป็นเว็บไซต์เหล่านี้แต่เทียบกันดูแล้วเดินทางไปซื้อที่เจเล้งดอนเมืองเลยดีกว่าได้ของเลย440 บาทแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกลองแอดไลน์เขียนไปสอบถามทางร้านดูแล้วกันนะคะสำหรับค่าส่งช่วงเช้าก็จะเป็นสภาพนี้นะคะอยู่ในรถไม่เป็นไรระหว่างทำผมค่ะแล้วเราก็มาแกะผมของเรากันคนที่จะใช้ตัวมัดผมแล้วก็ครีมทำให้ผมเป็นม้วนแบบนี้นะคะเริ่มได้ตั้งแต่คนที่ผมอาจจะเลยติ่งหูลงมาเพราะว่าถ้าเกิดพันแล้วอาจจะได้แค่รอบเดียวหรือ2 รอบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนทำให้ผมไดผมงุ้มเนาะแต่ถ้าผมยาวขึ้นมามันก็จะสามารถได้หลายรอบแล้วก็เป็นโรลได้ค่ะคนที่สระผมวันเว้นวันนะคะวันที่2ก็ไม่ต้องใส่ครีมเพิ่มแล้วด้วยสามารถรัดด้วยที่รัดอย่างเดียวก็จะกลับเข้ามาอยู่ในทรงได้เลยค่ะความหยีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับ6ที่มัดหมุนหน่อยด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคราวนี้มาดูการลงทุนครั้งนี้กันนะคะครีม Curly Hair 440 บาทแล้วก็ที่รัดผม120 บาทดังนั้นทั้งหมดก็รวมเป็น560
60 บาทซึ่งเราสามารถจะใช้ครีมหลอดเนี้ยได้73ครั้งมีการคำนวณมาแล้วเนาะจากน้ำหนักแล้วก็จำนวนที่เราใช้ดังนั้นหารออกมาตกครั้งหนึ่งก็ประมาณ8 บาทเองการคำนวณนี้นะคะสามารถจะละเรื่องของที่รัดผมไว้เลยเพราะว่าใช้ได้นานมากจากที่ใช้มาเนาะสำหรับครีมเนี่ยเป็นการคำนวณแบบใช้วันเว้นวันถ้าเกิดว่าใช้73ครั้งวันเว้นวันก็คือเราใช้ได้คูณ2เป็น146วันทีนี้ถ้าเกิดว่าจะคิดเป็นจำนวนเดือนขึ้นมาก็เอามาหาร30เนาะก็คือได้เกือบ5 เดือนเนี่ยคุ้มไหมที่จะลองใช้ดูมีทิปอีกก็คือหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมเปิดออกมาดูให้แท้จริงว่ามันหมดหรือยังมันยังใช้ต่อได้อีกหลายครั้งนะคะส่วนตัวใช้วิธีนี้ทำผมมานานแล้วแหละก็เลยอยากจะมาแชร์หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าเกิดถูกใจยังไงกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็เขียนมาเล่ากันบ้างว่าแต่ละคนใช้วิธีทำผมยังไงหรือว่าชอบไหมวิดีโอนี้นะคะขอบคุณและเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ